สังคมออนไลน์ขณะนี้มีการแชร์เตือนกันเรื่องของปากกาที่หมึกสามารถลบออกได้ด้วยการใช้ไฟหล่นเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงอย่างไรเราจะไปติดตามกันเลยนะครับในช่วงชัวร์ก่อนแชร์กับคุณพิรพลอนุตตรโสดครับแม้จะเข้าสู่ยุคดิจิทัลแล้วแต่ปากกากับลายเซ็นก็ยังคงมีความจำเป็นในการทำธุรกรรมที่สำคัญนะครับแต่ว่าหลายคนตกใจเมื่อได้รับแชร์ว่าเขียนเช็คต้องระวังเดี๋ยวนี้มีปากกาที่ใช้เปลวไฟลนลบหมึกออกได้อย่างง่ายดายชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับผมจึงเดินทางไปสอบถามจากนักสะสมดินสอปากกาตัวยงเจ้าของเว็บ pencil2pens.com ปากกาที่ไฟลนแล้วหมึกหายนี่มีจริงไหมครับมีครับผมเจอครั้งแรกผมตื่นเต้นมากมันมีตั้งแต่ปี 2007 แล้วล่ะเพียงแต่ว่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยฮิตแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขารู้กันมานานแล้วว่ามันมีปากกาลบได้ของ Pilot ชื่อรุ่นชื่อ Fiction ครับปากการุ่นนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ Pilot แล้ว Pilot ประเทศไทยเองเนี่ยไม่มีการนำเข้ามาครั้งแรกที่ผมได้ปากกานี้มาเนี่ยผมได้ไปประเทศญี่ปุ่นเลยปากกาลบได้เป็นผลงานของนักวิจัย Pilot ประเทศญี่ปุ่นซึ่งใช้เวลาถึง30 ปีคิดค้นวิธีทำให้หมึกล่องหนที่เห็นใช้ในแก้วเปลี่ยนสีหรือของเล่นต่างๆกลายมาเป็นหมึกที่อยู่ในปากกาได้สำเร็จในน้ำหมึกจะประกอบด้วยแคปซูลที่เล็กกว่าเส้นผม40 เท่าและในแคปซูลจะบรรจุสาร3ชนิดคือ A สารให้สี B สารทำให้สีปรากฏและ C สารทำให้สีหายไปหากหมึกได้รับความร้อน60 องศาเซลเซียสซึ่งก็คือการถูยางเสียดสีหรือจะใช้ไฟลนสาร A ที่เคยจับกับ B จะย้ายไปจับกับ C สีของมันจึงหายไปครับเท่ากับว่าหมึกไม่ได้หายไปไหนแค่เรามองไม่เห็นเท่านั้นที่ก้นมันคือยางนุ่มๆมันไม่ใช่ยางลบนะครับเมื่อไหร่ที่พี่ถูลงไปเนี่ยมันเกิดความร้อนที่เกิน60 องศามันทำให้หมึกเนี่ยtransparency ก็คือพี่จะไม่เห็นตัวหมึกของที่คิดค้นมาดีๆแต่ก็มีคนร้ายนำไปใช้ในทางที่ผิดหยิบยื่นหลอกให้เหยื่อใช้ปากกานี้เขียนเช็คหรือเอกสารสำคัญครับผมเอาเอกสารนี้พี่เซ็นโดยเป็นปากกาที่ลบได้พอผมจะแบบพี่ไปกินข้าวกันผมทิ้งเอกสารไว้ในรถซึ่งในรถเนี่ยมันร้อนอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหมึกจะหายพี่ก็คงไปเก็บไว้จนทั้งวันมาถึงที่พี่ต้องมาทวงสัญญากับผมพี่คงเปิดดูแล้วพี่คงตกใจว่าเฮ้ยข้อมูลพวกนั้นหายไปหมดแล้วแต่ช้าก่อนครับคนร้ายแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่คนไม่รู้ว่าหมึกพวกนี้มันสามารถกลับมาได้เมื่อคุณไปแช่ตู้เย็นนะครับหรืออุณหภูมิที่-10 องศาแล้วหมึกก็จะเกิดกลับมาเราลองเอาข้อความที่เขียนแล้วลบไปแช่ตู้เย็นในช่องแช่แข็งปรากฏว่าหมึกกลับมาจริงๆด้วยครับคิดไม่ออกก็ลองไปแช่ตู้เย็นดูถ้าโชคดีไปเป็นรุ่นของ Pilot มันก็จะกลับคืนมาได้ง่ายถ้าคุณมีอะไรที่สำคัญคุณพกปากกาคุณมาเองดีกว่ามีการเซ็นต่อหน้าก็คืออย่าไปใช้ปากกาของคนอื่นอันนี้คือปลอดภัยที่สุดแล้วถือว่าปากกาลบได้นี่เป็นปากกาอันตรายไหมครับจริงๆผมว่ามันมีประโยชน์มากกว่าโทษนะครับตอนที่เขาผลิตปากกาตัวนี้มานะผมว่าเขาคิดในเชิงสร้างสรรค์ตัวหมึกเองที่มันคมและสามารถลบได้สมมติว่านี้ผมจดเลคเชอร์ผมจดผิดผมลบได้เลยนะครับหรือแม้แต่พวกงานสเก็ตภาพเราอยากจะโรแมนติกนิดๆนะครับเราเขียนบอกรักแฟนแล้วก็ลบออกแล้วก็บอกแฟนบอกว่าเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะแล้วเธอจะรู้ว่าผมคิดยังไงผมว่ามันเป็นอะไรที่คลาสสิกครับแม่โรแมนติกสุดๆที่จริงบนด้ามปากกาก็มีคำเตือนว่าอย่าใช้กับเอกสารสำคัญแต่ส่วนใหญ่เป็นภาษาญี่ปุ่นครับสรุปแล้วเรื่องที่แชร์กันนี่เป็นอย่างไรครับปากกาที่โดนไฟลนแล้วหมึกหายไปเนี่ยมีอยู่จริงนะครับและเรื่องนี้แชร์ต่อได้ครับแม้วิทยาการก้าวหน้าอาจถูกนำไปใช้ได้ทั้งทางดีและทางร้ายนะครับแต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่มนุษย์จะหยุดคิดค้นพัฒนาและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆครับแอดไลน์ของสำนักข่าวไทยไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ @TNAMCOT หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อส่งมาให้เราตรวจที่ชัวร์ก่อนแชร์